มาถึงแล้วครับนั่งลงนะครับนั่งลงนะครับอันนี้คืออย่างนี้นะเคียงช้างไอ้ปิดไว้ว้าเด้อมีช่องรับจับสิ่งนะครับที่ออกมาเรียนนะครับเรียนว่าพัฒนาเราเรียนนะครับไทยหลายๆแช่แล้วเลยน่าเอาเครื่องให้ผมน้ำนะเครื่องซักก็ผ่าเอาน้ำไปเอาน้ำไปเอาแล้วครับ
าดว่าหาดูได้ยากนะครับ ครับตอนนี้นะครับมาถึงตลาดสดนะครับตลาดสดมาถึงจุดเทศบาลตลาดสดตำบลนะครับตำบลมากเฟืองนะครับ พี่มาด จำวัดนะครับออกข้างหน้านี้นะครับ รู้ตัวอยู่มาไปทั้งหนาเพิ่นเข้าไปทั้งเรายกไว้รอเลยนะครับยกไว้รอเลยนะครับกี่เดือนแล้วพี่นี่เดือนนะครับโอ้เข้าร่มเลยพี่เข้าร่มเลยนะครับเดือนนะครับเด็กอ่อนเด็กเด็กนะครับก็มีนะครับพี่น้องเข้าใจตัวตรงๆลูกไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มครับไม่ต้องเป็นลูก
นะครับนี่ข้างหลังนะครับให้ดูด้วยนะครับให้ดูด้วยนะครับตกแรงมากนะครับตอนนี้ผมก็เริ่มไปบ้านนิดหนึ่งแล้วนะครับนี่แต่ก็ยังวันนี้ให้เด็กวันนี้ให้เด็กไล่สวนกับฟ้าเอ้ยไม่ยากหรออันนี้ผมใส่หมวกเครื่องบิน